เป็นสายลับออกไปจับความรู้แกะกล่องรอยความสงสัยเรากำลังจะยิงปลาครับได้ปลามา4 ตัวครับปลาอีมอนไฟครับออกไปค้นหาความมหัศจรรย์ในธรรมชาติพร้อมๆกันทางไทย PBS ค่ะเจอสปายสายลับธรรมชาติ